สวัสดีค่ะเจลลี่ลีนะคะจากค่ายโซโซซิตี้ร่วมกับ Warner Music Thailand ค่ะค่ะก็ตื่นเต้นมากที่ได้มาเป็นศิลปินที่ค่ายโซโซนะคะแล้วก็แบบตอนนี้ก็เพิ่งออกเพลงมาใหม่ก็แบบตื่นเต้นแล้วก็อยากให้กระแสตอบรับออกมาดีค่ะใช่จริงๆก็ติดตามค่ายโซโซซิตี้มาตั้งแต่เขาเปิดตัวค่ายเลยค่ะแล้วพอเรารู้จากวงข้างในนิดนึงว่าแบบเขาเปิดรับสมัครใหม่เราก็เลยลองส่งใบสมัครไปแล้วก็แบบเข้าไปออดิชั่นค่ะแล้วก็ได้มาเพราะว่าจริงๆอ่ะเป็นคนชอบฟังเพลงตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็แบบเหมือนติดตามศิลปินที่เราชอบในดวงใจมาตลอดแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นแรงบันดาลใจให้เราเราก็เลยเหมือนอยากมีผลงานของตัวเองออกมาบ้างเพื่อที่แบบเผื่อว่าคนอื่นมาได้ฟังได้เห็นผลงานเราแล้วเขาก็จะรู้สึกเหมือนที่เราแบบชื่นชอบศิลปินในดวงใจของเราเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะชื่อเพลงไลค์จนกว่าจะรู้ค่ะจะเป็นแนวป๊อปแบบ Y2K ค่ะก็คือจะเป็นเพลงฟังง่ายสดใสแล้วก็เป็นแบบไม่เร็วไม่ช้าเกินไปค่ะป๊อป Y2K ก็คือจะเป็นแนวเพลงย้อนยุคแนว90แนวเหมือนแบบสมัยก่อนเลยซึ่งแบบตอนนี้เราเอากลับมาทำใหม่เพื่อที่ว่าจะให้คนที่เหมือนเขาเคยชอบเพลงสมัยเก่าอ่ะกลับมาชื่นชอบเพลงสมัยนี้ใหม่ได้ค่ะความหมายของเพลงก็คือเหมือนเราไปแอบชอบผู้ชายหรือใครก็ได้คนหนึ่งที่เราไม่กล้าทักไปแต่ว่าเราก็ใช้วิธีการที่กดไลค์ในรูปต่างๆใน Instagram หรือในโซเชียลเน็ตเวิร์กอะค่ะแล้วเราก็หวังว่าเขาจะรู้ว่าเราอ่ะชอบสักวันหนึ่งใช่กระแสตอบรับก็ดีนะคะส่วนใหญ่ก็คือจะชอบว่าแบบเป็นเพลงฟังง่ายสดใสฟังสบายฟังได้ตลอดเรื่อยๆแล้วก็แบบความหมายเพลงก็คือเข้าใจง่ายไม่ต้องตีความเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆเป็นคนชอบแนวเพลงแบบสดใสแบบเพลงที่แบบว่าไม่ได้เศร้าหรือว่าไม่ได้แบบตัดพ้อชอบแบบเพลงให้กำลังใจสดใสแอบชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าดนตรีแนวเนี้ยก็คือเป็นตัวเองมากๆค่ะแบบตอนนั้นอะฟังเพลงเดโมรู้สึกว่าพี่คะเนี่ยค่ะเพลงหนูออนี้เลยอะไรเงี้ยหุยพี่ๆน้องๆคือน่ารักกันมากแล้วแบบเฟรนลี่กันทุกคนเลยค่ะแบบว่าเวลาเจอกันก็คือคุยเล่นกันสนุกกินนู่นกินนี่เมามอยน่าจะพี่แพทค่ะเพราะว่าแบบเป็นนักร้องเดี่ยวเหมือนกันอย่างนี้แล้วคนอื่นเขามาเป็นคู่เนาะก็เลยอยู่กับพี่แพทแล้วก็เหมือนได้เจอกันบ่อยด้วยค่ะเวลาแบบไปออกงานต่างๆเวลาหนูแบบว่าตื่นเต้นอะไรเงี้ยเขาก็จะเหมือนช่วยพูดแล้วแบบว่าไม่เป็นไรก็ทำเหมือนที่ซ้อมมาเหมือนแบบพูดให้กำลังใจแล้วก็แบบฮึบๆเอาเหมือนที่ซ้อมมาอะไรเงี้ยค่ะฝากผลงานเพลงไลค์จนกว่าจะรู้นะคะจากเจลลี่ลีค่ะก็ใครที่มีประสบการณ์แอบรักแอบชอบไปฟังก็อาจจะรู้สึกว่าตรงใจหรือว่าใครชอบฟังเพลงแนวสบายสบายสดใสแล้วก็ฟังได้เรื่อยๆนะคะลองไปฟังเพลงนี้ดูนะคะไลค์จนกว่าจะรู้ค่ะติดตามได้ที่ Instagram นะคะ Soso City ค่ะแล้วก็ IG ของลี JJellyJellyค่ะขอกดไลค์รูปเธอทุกอันจะไลค์จนกว่าตัวเธอจะรู้ไม่ว่าต้องใช้เวลาอีกแสนนานเท่าไรฉันจะรอให้เธอมารักกันหวังไว้เพียงแค่สักวันเธอจะรีพลายฉันจะขอเข้าไปกดลบให้เธอทุกวันบ๊ายบาย